แก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้เสาธงชาติสูง12เมตรเสาธงสีประจำโรงเรียนสูงน้อยกว่าเสาธงชาติ5เมตรเสาธงสีประจำโรงเรียนสูงกี่เมตรเรามาดูเสาธงชาติก่อนนะคะเสาธงชาติสูง12เมตรเสาธงชาติสูง12เมตรเสาธงสีสูงน้อยกว่าเสาธงชาติก็คือสูงน้อยกว่า12เมตรใช่ไหมคะเสาธงสีสูงน้อยกว่าเสาธงชาติ5เมตรส่วนที่น้อยกว่าเนี่ยน้อยกว่าอยู่5เมตรนะคะแล้วโจทย์ถามว่าเสาธงสีประจำโรงเรียนสูงกี่เมตรสูงน้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะถึงจะน้อยลงต้องทำวิธีลบประโยคสัญลักษณ์เราก็จะนำ12ลบด้วยความสูงที่น้อยกว่าก็คือลบด้วย5ประโยคสัญลักษณ์12ลบ5ทำการลบนะคะ5แล้วนับให้ถึง12ค่ะชูขึ้นมาทีละ1นิ้วนะคะ5แล้ว6 7 8 9 10 11 12ได้กี่นิ้วคะได้7ก็คือ12ลบ5เท่ากับ7ก็จะเป็นความสูงของธงสีเพราะว่าธงสีสูงน้อยกว่าธงชาตินะคะธงชาติสูง12เมตรธงสีสูง7เมตรเราก็ตอบเสาธงสีประจำโรงเรียนสูง7เมตร